ในที่สุด macOS ก็สามารถแปลงเสียงแบบนี้ได้แล้วซึ่งตัวเนี้ยสามารถแปลงเสียงได้10เสียงเลยนะสำหรับรุ่นโปรถ้าเกิดใครยังไม่เคยฟังนะครับผมแนะนำให้กดไปที่คำว่า playlist ใต้คลิปนี้เลยนะกดคำว่า playlist My Maono ตรงนี้ปุ๊บแล้วคราวนี้ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับ My Maono เยอะแยะไปหมดเลยใครมีข้อสงสัยเนี่ยสามารถเข้าไปดูในนี้ก่อนได้เพราะในเนี้ยตอบคำถามมาเยอะมากซึ่งฟังก์ชันแปลงเสียงเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้ง Windows แล้วก็ macOS เลยนะแล้วถ้าเกิดใครอยากจะใช้บนมือถือไม่ว่าจะ Android หรือ iPhone เนี่ย รอช่วงสิ้นปีเนี่ยครับ เดี๋ยวเขาจะอัปเดตซอฟต์แวร์มาให้นะ ถ้าเกิดใครสนใจกดติดตามไว้ก่อนได้ เดี๋ยวถ้าเกิดเขาทำแอปเสร็จเดี๋ยวพี่มาทำคลิปบอก ส่วนใครที่ใช้ Mac กับ Windows นะ สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลย